ภารกิจทำแหวนของฟรีเรนในโปรแกรม Blender สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อสปินแมงมุมขยุ่มหัวใจจากกอไผ่ข้างไร่ส้มสถานที่ที่เราจะเล่นเกม ดูหนัง ดูการ์ตูน ฟังเพลง เพื่อหาไอเดียมาทำงานศิลปะแบบต่างๆกัน วันนี้เราจะมาทำแหวนของฟรีเรนใน Blender กัน เมื่อช่วงประมาณต้นเดือนที่ผ่านมามั้งมีคนขอให้หนูทำแหวนของฟรีเรนจากเรื่องคำอธิษฐานในวันที่จากลาซึ่งเป็นแหวนวงที่หนูเคยทำลงช่องเป็นคลิปช็อตเอาไว้คลิปนี้แต่อันนี้เป็นแค่โชว์เคสวันนี้ก็เลยจะมาลองทำไปพร้อมๆกันดูที่สำคัญวันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่านอกจากเราจะทำแบบที่ใช้ในงานคอมเฉยๆแล้ววันนี้เราจะลองแย่ขาเข้าไปใน 3D Print กันด้วยมีแขกรับเชิญด้วยนะเราจะเริ่มจากสเก็ตส่วนต่างๆของแหวนให้ใกล้เคียงกับในฉบับอนิเมะเพื่อความง่ายหนูจะเทียบกับขนาดของนิ้วจริงไปเลยอันนี้หนูลองไปวัดขนาดมาละลองด็อกแดกตันที่เขาว่าได้ออกมาเส้นรอบวง54มิลหรอไม่รู้ช่างมันไว้เดี๋ยวมีคนจะใส่ให้เขาก็วัดให้เองแหละคราวนี้พอมาลองดูจากภาพในเมะกะเอาหนูจะแบ่งเป็น12ส่วน1ส่วนจะเป็นของไอ้4เม็ดนี่แล้วก็ดอกบัวกระจกจะเป็น4ส่วนเต็ม3ส่วนแล้วก็ครึ่งนึงอีก2ส่วนรวมกันเป็น4ส่วนส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวก้านแหวนนะคะความกว้างของตัวก้านแหวนต่อตัวหัวแหวนก็จะเป็นประมาณ2:3คราวนี้เราจะเอาแต่ละส่วนมาคำนวณเป็นความยาวบนเส้นรอบวงก็จะได้ประมาณ 4.5 18แล้วก็ที่เหลือเป็น 31.5 พอแบ่งเป็น2ข้างก็จะเป็นด้านละ 15.75 ความกว้างหัวแหวน 4.5 ความกว้างของก้านแหวน3มิลแล้วก็ความหนาของแหวนประมาณ 1.5 มิลเพื่อความง่ายในการกะสัดส่วนหนูจะทำสเก็ตเป็นเส้นตรงก่อนแล้วค่อยเอามาทำให้มันโค้งเป็นวงทีหลังนะคะอันนี้เราเอาแค่สัดส่วนนะคะก็ไม่ต้องฟิกมากก็ได้เราปั้นเอาแค่ให้มันดูไม่ขัดตาก็พอเพราะว่าตอนปริ้นเดี๋ยวเราจะมาปรับขนาดกันใหม่อีกทีอยู่แล้วส่วนแรกที่จะใส่คือตัวก้านแหวนนะคะจะใช้เป็นคิ้วเอามาดึงดัดให้เป็นเส้นยาวๆเป็นก้านแหวนแต่ว่าเวลาจะขึ้นโมเดลที่ต้องใช้เรฟที่แบบมันมีตัวเลขกำกับแบบเนี้ยหนูจะไม่ค่อยขึ้นผ่านมุมมองกล้องนะคะก็จะเป็นคลิกที่แกนตัวนี้เพื่อเข้าสู่มุมมองที่เป็นออโทกราฟิกมันจะไม่มีปัญหาเรื่องเปอร์สเปกทีฟนะคะที่จะทำให้ขนาดมันเปลี่ยนเดี๋ยวจะปิดตากล้องเอาไว้ก่อนจะได้ไม่เกะกะแล้วเราก็จับมายืดย่อๆให้มันตรงกับในเรฟนะคะส่วนความหนาเดี๋ยวหมุนเป็น90แล้วเอาไปเทียบกับอันนี้อันนี้พอเราหมุนกลับมาก็จะได้แบบนี้เอากลับมาไว้ที่ World Origin เดี๋ยวอันนี้เราจะย่อเข้ามาเพราะว่าตรงจุดนี้จะต้องเป็นส่วนของเม็ดกลมๆโอเคแล้วก็เข้า Edit Mode นะคะใช้ลูปคัทหั่นอันนี้ต้องหั่นเยอะๆหน่อยหั่นให้มี Edge แบบนี้สัก30แล้วก็ตัดหัวท้ายโอเคแล้วเราจะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนต่อไปเป็นส่วนหัวแหวนนะคะในอนิเมะเนี่ยเป็นรูปดอกบัวกระจกตูมสัญลักษณ์ของความรักนิรันดร์อันไม่อาจสมหวังอันนี้ก็จะเป็นสเก็ตนะคะที่หนูวาดขึ้นมาก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description นะคะถ้าอยากจะใช้ก็เอาไปใช้ได้เลยอันนี้มันไม่ต้องเป๊ะมากเพราะฉะนั้นหนูจะขึ้นผ่านกล้องเลยหนูจะใส่เป็น mesh circle เปิด proportional editing แล้วก็ดึงให้มันเป็นรูปคล้ายๆกับหยดน้ำแล้วก็กด AF fill ไปเลยก็จะได้มาเป็นรูปหยดน้ำแบบนี้ดัดเพิ่มเท่าไหร่รูปทรงนี้เราจะใช้หลายรอบนะคะก็คือจะมีทรงนี้กับทรงนี้ฉะนั้นหนูจะ Shift D Duplicate ไว้อันนึงก่อนเดี๋ยวเอามาใช้ใหม่เดี๋ยวหนูจะเริ่มทำตัวนี้ที่เป็นตัวด้านข้างก่อนนะคะมันจะเป็นทรงที่มีขอบขึ้นมาเดี๋ยวหนูจะหมุนให้ตรงกับสเก็ตก่อนหนูจะ Select Face ของหยดน้ำแล้วกด E เพื่อให้เป็นแผ่นหนาแบบนี้จากนั้นเลือก Face ด้านบนแล้วก็กด I เพื่อ Inset Face เข้ามาแบบนี้มันก็จะแบ่งเป็นขอบข้างนอกตรงนี้กับด้านในที่เป็นเฟซรูปหยดน้ำ
ผมจะเลือกเป็นตัวขอบอันนี้แล้วก็กด E ขึ้นมาให้เป็นขอบสูงแบบนี้แล้วก็มาเลือกตัว Face ด้านในกด I Insert เข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วหนูจะสั่งลบ Face ด้านในตัวนี้ลบ Face มันก็จะเป็นรูอย่างนี้ใช่ไหมหนูจะเลือกเฉพาะขอบอันนี้แล้วกด Face Grid Fill เพื่อทำให้เป็นตารางอย่างนี้นะคะเดี๋ยวหมุนซะหน่อยของหนูมันเป็น span 12 offset 2ของทุกคนอาจจะเลขไม่เท่ากันก็ได้แต่ว่าเอาที่หน้าตาประมาณเนี้ยถ้าใครขี้เกียจหาก็ใช้ knife ผ่าเองเลยก็ได้นะคะเปิด proportional editing ตั้งเป็น connected only เลือกเส้นตรงกลางแล้วค่อยๆดึงขึ้นแบบนี้ค่อยๆทำไปนะคะก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้คล้ายๆหยดน้ำหรือดอกบัวหรืออะไรก็แล้วแต่คราวนี้ถ้าเรามาดูด้านข้างเราจะเห็นว่ามันมีส่วนที่มันโดนไอตัวที่เราดึงเมื่อกี้ยืดขึ้นไปถ้าอยากจะให้มันเรียบนะคะหนูจะเลือกเฟซของขอบอันนี้แล้วกด S Scan Z เลข 0อย่าลืมปิด Proportional Editing ก่อนนะมันคือการทำให้ขนาดระยะห่างของจุดในแนวแกน Z เนี่ยเป็น0ก็คือทำให้ทุกจุดอยู่ในระนาบเดียวกันด้านล่างอันนี้เดี๋ยวลบแล้วก็ใส่เป็นGrid Fill เพราะว่าหนูจะเอามาดัดให้ตรงกับในสเก็ตก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ช่างมันฟรีแลนซ์น่าจะไม่ว่าอะไรหรอกใส่ subdivision surface แล้วก็จัดแต่งรูปทรงนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาวางบนก้านแหวนก๊อปมาอีก2อันมันเกินออกมาก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตอนสเก็ตเราเอาแค่สัดส่วนคร่าวๆอยู่แล้วหนูจะทำไว้แค่ข้างเดียวก่อนอีกข้างหนูจะใช้เป็น Mirror Modifier มาที่อีกอันที่เป็นตัวยอดใหญ่สุดนะคะหนูจะเอาอันที่เราซุกไว้ตะกี้ออกมาใช้เข้า Edit Mode นะคะหนูจะเลือก Face แล้วกด I S เพื่อย่อขนาดลงมาประมาณนี้แล้วก็ย้ายตำแหน่งลงมาให้ตรงเดี๋ยวขอขยับสเก็ตนิดนึงดึงเฟซตรงกลางให้หนาขึ้นมาประมาณนี้ก็ฟิลข้างหลังให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เป็น subdivision surface เดี๋ยวใส่ edge loop เพื่อให้รูปทรงมันไม่เปลี่ยนเยอะหน่อยข้างหลังนี้ก็ insert เพื่อแก้ไม่ให้ทรงมันเปลี่ยนเยอะนะคะเป็นอยากอยู่ตอนลงสีจะมีปัญหาลบแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Grid Fill แล้วก็มันจะมีตุ่มๆตรงกลางใช่ไหมเอาเป็น UV Sphere ยัดเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเอาทั้งรุ่นนี้นะคะไปแปะเอาไว้บนตัวแหวนความสูงก็ประมาณนี้แล้วก็มันจะมีอันข้างๆตรงเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมก็เอาอันนี้แหละอันใหญ่กดชิปดีดึงมาแล้วก็ลดขนาดแล้วก็หมุนแล้วก็เสียบเข้าไปเช็คดูโดยรอบแล้วก็ส่วนตรงปลายนี้ที่จะเป็นทรงกลมข้างละ2อันใช่ไหมมันก็คือ UV Sphere นั่นแหละยัดเข้าไป
ยวซัฟเฟียร์3อันนี้หนูจะจับมันจอยเข้าไปกับตัวยอดแหวนเลยนะคะ Ctrl J มันเป็นอันเดียวที่ไม่สมมาตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะปิดตุ๊กตาไปก่อนต่อไปเราใช้ Mirror Modifier ทำอีกข้างหนึ่งนะคะมันจะได้สมมาตรกันเดี๋ยวเราต้องเข้าไปหั่นตัวก้านแหวนเนี่ยตรงนี้ให้มีเส้นตรงกลางก่อนแล้วหนูจะลบข้างนี้ออกให้หมด Apply Modifier ของทุกอันให้เรียบร้อยแล้วก็เลือกทุกอันที่อยู่ตรงนี้เลือกก้านแหวนอันสุดท้ายกด Ctrl J จอยก็จะได้เป็นชิ้นมาแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นใส่เป็น Mirror Modifier ตามแนวแกน Y ก็จะได้อีกข้างมาแบบนี้แล้วก็เปิดตัวยอดขึ้นมาแล้วก็จะได้แหวนเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ Apply Mirror Modifier แล้วก็จับอันนี้จอยเข้าไปอีกทีหนึ่งซึ่งถ้ากดเข้า Edit Mode ไปดูก็ยังสามารถมาขยับแต่ละชิ้นได้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ติดกันจัดการ Apply Rotation Apply Scale แล้วก็ Set Origin ให้อยู่ตรง Geometry แล้วก็พาเขาไปไว้ที่ Origin ด้วยต่อไปเราจะทำการดัดให้กลมด้วย Modifier Deform Curve จะเป็นการเปลี่ยนรูปทรงของ Object ให้โค้งตาม Curve นะคะในครั้งนี้หนูจะใส่เป็น Curve Circle ก็จะมี Curve Circle โผล่มาอันนี้เลือกให้ Curve Object เป็น Bezier Circle ดูสภาพสิเราจะมาเปลี่ยนแกนในการ deform ตรงนี้นะคะมันอาจจะดูยากนิดนึงว่าต้องใช้เป็นแกนไหนแต่เอาอันที่ดูเข้าท่าที่สุดของหนูจะเป็นแกนลบ y แต่เหมือนมันจะหมุนผิดแนวเข้า edit mode ไปกลับด้านแกน y 180 องศาแล้วกดกลับมาที่ object mode ก็จะได้แบบนี้จากนั้นเราก็กด S ปรับขนาดจนกว่ามันจะประกบกันพอดีนี่ได้แล้วรู้สึกตัวแหวนมันหนาไปหน่อยเดี๋ยวขอลดนิดนึงแล้วกันไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแต่หนูชอบแหวนบางๆไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมถ้าเกิดมันเป็นโลหะจริงๆก็ใครที่มีความรู้เรื่องจิวเวลรี่ก็บอกได้นะคะแล้วเราก็มากด Apply ปิ้งนี่เราก็จะได้แหวนเป็นวงกลมแบบนี้ซึ่งก็ยังสามารถเข้าไปแล้วก็จับแต่งรูปทรงได้ตามใจนะคะสำหรับงานคอมมาใส่เชดเดอร์กันดีกว่าก่อนอื่นก็เดี๋ยวเชดสมูทก่อนใส่เชดเดอร์เป็น Principal USDF Shader to RGB Color Ramp เดี๋ยวดึง Metallic ขึ้นมานิดนึงก็จริงๆประมาณนี้ก็ได้แล้วเนี่ยต่อไปก็ใส่เส้นขอบนะคะเหมือนเดิมใส่ solidify flip normal ที่เลือก offset เป็น 1แล้วก็เดี๋ยวไปเพิ่มอีกอันนึงเป็นใส่เป็น emission โอเคอันนี้มันไม่แสดงก็กดเข้า edit mode กด A shift N เรียบร้อยเปลี่ยนสีให้เป็นขอบที่เราต้องการ shadow มันดูเป็นหยักๆใช่ไหมหนูจะเลือกที่ซันนะคะแล้วก็ที่ Shadow เนี่ยมาติ๊กจิตเตอร์ดีขึ้นสำหรับงานคอมจะเรนเดอร์เลยก็ได้นะคะหรือว่าอันนี้ในช่องเราน่าจะยังไม่เคยเล่นกันเลยมั้งไปที่ Compositor นะคะ Use Node ก็จะเป็นเหมือนกับการแต่งภาพก่อนที่เราจะเรนเดอร์นะคะที่ตัว Shading ตัวนี้หนูจะมาติ๊ก Compositor เป็น Always Shift A ใส่เป็น Glare แปะใหม่ตั้งเป็น Bloomแล้วก็ลด threshold ลงมาหน่อยโอ้เสียตาเรนเดอร์ได้
รือจะทำแอนิเมชันหมุนติวอะไรก็แล้วแต่เลยนะจ๊ะแต่ว่าในวันนี้เราจะมีช่วงพิเศษกันสักหน่อยเนื่องจากว่าก็เคยมีหลายๆคนนะคะพูดถึงการทำ 3D Print แบบว่าอยากให้ลองเตรียมไฟล์ 3D Print ให้ดูหน่อยซึ่งหนูทำไม่เป็นจริงจังชีวิตนี้เคยใกล้ชิด 3D Print ที่สุดก็คือตอนแย่งปลั๊กไฟกับรุ่นพี่หนูจะเสียบจอส่งงานรุ่นพี่จะพิมพ์อาร์ตทอยดังนั้นวันนี้หนูก็เลยจะเชิญแขกรับเชิญท่านหนึ่งมาช่วยเราอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมไฟล์สำหรับ 3D Print นะคะก่อนที่เราจะไปคุยกับเขาเนี่ยเรามาเตรียมตัวขั้นพื้นฐานกันก่อน 3D Print ที่เราจะไปคุยกันในวันนี้จะเป็นระบบ SLA หรือว่า Stereo Lithography แบบ Bottom Up เป็นระบบที่เราจะเอาเรซินเหลวๆเนี่ยใส่อ่างตูดใสเอาไว้แล้วก็เอาแผ่นที่จะเป็นฐานของโมเดลเนี่ยแปะลงไปจากนั้นทำการฉายแสงเลเซอร์ขึ้นมาเพื่อทำให้เรซินเนี่ยแข็งตัวแสงที่ฉายเนี่ยก็จะเป็นภาพตัดขวางของโมเดลที่ตัดมาทีละชั้นละชั้นแล้วจากนั้นมันก็จะค่อยๆปริ้นซ้อนๆลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะกลายเป็นโมเดลที่เป็นตั๋วมาแบบนี้ส่วนที่เราจะโฟกัสในวันนี้คือเรื่องของการเตรียมไฟล์เราต้องการโมเดลที่เป็น Mesh Modifier ทั้งหมดถูก Apply ส่วนที่ติดกันมีเนื้อโมเดลเชื่อมกันไม่ได้ซ้อนเหลื่อมแบบนี้นะคะแล้วก็ Face ไม่กลับด้านซึ่งเดี๋ยวหนูจะเอาเส้นขอบออกไปเนื่องจากว่าพิมพ์ทีดีเราเอาเส้นขอบติดไปด้วยไม่ได้จากนั้นคลิกแล้วก็ Convert to Mesh ซึ่งอันนี้มันเป็น Mesh อยู่แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าในกรณีที่เรามี Curve เป็นส่วนประกอบมันก็จะกลายเป็น Mesh ให้แถมอีกอันก็คือพวก Modifier อะไรที่ใส่ไว้เนี่ยก็จะถูก Apply โดยอัตโนมัตินะคะต่อไปใส่ Modifier Generate Remesh มันจะเป็น Modifier ที่จะเหมือนกับการสร้างโมเดลขึ้นมาใหม่โดยทำให้มันเป็นโพลีกอนเนื้อเดียวกันของเดิมเรามีทั้งคิ้วมีทั้งสเฟียร์มีทั้งเซอร์เคิลใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็คือจะเป็นเนื้อเดียวไปเลยพวกอันที่เราไม่ได้ทำให้มันเชื่อมกันอย่างทรงกลมพวกเนี้ยตอนแรกมันแค่แปะกันอยู่เฉยๆเขาก็จะสร้างเนื้อมาเชื่อมกันไว้แบบนี้แล้วก็ตั้งค่า Voxel Size กับ Adaptivity มาประมาณนี้มันจะหยักๆหน่อยก็ไม่ต้องตกใจนะคะยิ่งปรับมาน้อยเนี่ยก็จะดูใกล้เคียงกับโมเดลเดิมมากขึ้นจะดูไม่เป็นหยักๆแบบนี้แต่ว่าจำนวนจุดจำนวนอะไรก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดวินาศกรรมการแครชได้โปรดระมัดระวังให้ดีซึ่งก็ไม่จำเป็นจะต้องทำให้แบบมันเรียบสนิทมากก็ได้นะคะเพราะว่าหลังจากผ่านกระบวนการปริ้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเอาไปขัดอีกอยู่ดีเพียงแต่ว่าถ้าคอมใครไหวก็สามารถปรับลดได้อีกนะคะเราอุตส่าห์ปริ้น SLA ทั้งทีอ่ะก็ทำให้มันเรียบๆไปหน่อยก็ดีเหมือนกันจากนั้นแนะนำว่าให้กด apply remesh ไปเลยนะคะพอเราเข้า edit mode เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นโพลีกอนแบบนี้ที่สำคัญที่สุดคือ face ก็จะเอาด้านหน้าออกมาทั้งหมดโดยอัตโนมัติเลยพอดีไฟล์ที่หนูส่งไปให้แขกรับเชิญมันยังไม่ได้ apply แล้วมันจะตะกุกตะกักนิดหน่อยเดี๋ยวลองไปดูกันวิธีนี้จริงๆก็ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะคะพื้นผิวมันก็หยาบๆแบบเนี้ยมันต้องเสียเวลาไปขัดมันค่อนข้างเสียของเมื่อเราใช้ระบบ SLA ซึ่งเป็นระบบที่ปริ้นออกมาได้ละเอียดมากๆแต่ว่ามันก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายดีถ้าทำแบบนี้ก็ค่อนข้างยืนยันได้ระดับหนึ่งว่าน่าจะปริ้นได้มีปัญหาแต่ว่าไฟล์ที่หนูส่งให้แขกรับเชิญไปเนี่ยจะเป็นไฟล์ที่มันจะมี example ของปัญหาติดไปนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวลองไปดูกันเดี๋ยวนะต้องตั้งเป็นสกรีนแคปเจอร์แล้วก็หน้า Discord เรียบร้อยความชั่วของพวกมึงจะถูกอัดอยู่ในคลิปกูไม่มามันตั้งเสียงเพื่อนยังไงวะเอ้ยใครเป็ดมาจากไหนฮะให้คนหยุดกดเสียงเอาใหม่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงสวัสดีจ้ะชื่ออะไรคะชื่อปอดิดลูกหมาน้องน่ารักไหมน่ารักมากขอบคุณค่ะเชิญท่านต่อไปกูต้องแนะนำด้วยก็มึงก็มาแล้วเขาก็พูดไปครีมค่ะมานั่งดูให้เฉย อย่าดึงกูเข้าไปเกี่ยวเดี๋ยวมึงก็โดนอีกคนนึงวันนี้เราเชิญปอมาในช่องนะคะปอเป็นอะไรกับสปินคุงฮะเป็นทาสรับใช้เป็นลูกน้องลูกจ้าง5 บาท10 บาทก็ปอเป็นผู้มีชะตาชีวิตผูกติดอยู่กับการปริ้นทีดีมาแล้วแสนนานแล้วก็เลยเชิญปอมาช่วยกิจการของเราในวันนี้นะฮะเชิญปอเลยฮะเลยครับคุณสำหรับเสียงตบมือโอเคก็อันนี้เป็นไฟล์แหวนจากเรื่องฟรีเลนที่เราส่งให้ปอไปเมื่อวันนี้แล้วก็โดนด่ามาอย่างโชคโชนคุณใส่ลายเรา มันไม่ถูกต้องเอาละแหวนนี้ทำมาได้อย่างเรียบร้อยมากเรียบร้อยตรงไหนวะมึงดูโพลีกอนซะก่อน
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนไฟล์ไปปริ้นในช่องปริ้นที่ดีนะคะก่อนอื่นเราต้องเช็คก่อนว่าตัวเฟซเนี่ยมันกลับด้านกันหรือยัง กับด้านคือยังไงฮะ ก็คือเราจะมาดูเช็คตรงนี้กดเฟซโอเรียนเทชัน อือหือ ไม่ได้ เดี๋ยว ที่เฟซก่อนนะคะกดที่ที่ดีก่อนมาปรับตรงนี้เพื่อให้กับการดูด้านที่ถูกจะเป็นด้านสีน้ำเงินนั้นเพราะว่าเวลาเราเอาโมเดลอะไปเข้าโปรแกรมสไลด์มันจะปริ้นกับด้านกันซึ่งมันจะไม่รู้กดเลือก Ctrl L นะคะจากด้านโดยการเนี่ยไปที่ normal แล้วก็คลิกได้เลยอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรติดตรงที่ตรงนี้ ต่างกันก็เลยอาจจะปริ้นไม่ได้ขอลองแอดพลาย ก็คือเมื่อกี้เราทำการใส่ modifier ที่เรียกว่า remage ก็จะทำให้แบบเหมือนเขาสร้าง mesh อันใหม่ขึ้นมาให้แบบมันล้อไปกับอันเดิมที่เราปั้นขึ้นมาประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เขาก็จะแบบมีปิดช่องว่างอะไรพวกนี้ให้ด้วย ไม่มีปัญหาแล้ว แค่นี้เลยเหรอ ทีนี้เวลาเราจะเอาเข้าโปรแกรมสไลด์ที่เราใช้จะเป็นFutu Box หรือจริงๆมีโปรแกรมชื่อ Blueprint แต่ขอใช้Futu Box แล้ว โอเค ก็คือจะเป็น 2 โปรแกรมที่ใช้ในการ ทำพวกเสาซัพพอร์ตก็คือเราต้องเปลี่ยนขนาดให้เป็นมิลลิเมตรก่อนตอนนี้มันเป็นเปลี่ยนโดยการกดตรงสีเด่นแล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น0.000001มันก็จะตรงละนี่ก็ขยายตามต้องการ ก็คือตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง7มิลลิเมตรซึ่งของจริงเท่าไหร่กูก็จำไม่ได้ ทุกคนก็ไปกด S ขยายกันเอาเอง เราต้อง export เป็น STL ย่อมาจาก ไม่ทราบเหมือนกัน โอเค คุณทราบไหม ไม่รู้ไม่ได้ถามข้อมูลมา เห็นหมดเลยคุณไฟล์แล้วบ้าง เดี๋ยวกูไปเซ็นเซอร์ให้ไม่เป็นไร สเปกก็ต้องกำต่อที่โปรแกรมที่บอก อืม ที่บอกไปของไฟล์นะคะที่ไหนมาเลยเนี่ยขนาดก็จะตามนี้เวลาเราจะพิมพ์เราต้องเรียงน้องขึ้นมาก่อน เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเวลาพิมพ์เครื่องพิมพ์มันจะกลับหัวเวียนเวลาพิมพ์มันจะพิมพ์ค่อยๆพิมพ์ขึ้นมาเลยเราต้องเอียงเพราะว่ามันจะย้อยหรือขึ้นย้อยซื้อต้องปิดทางให้มันย้อยหน่อยเราเชื่อต้องเอียงปกติก็จะเอียง45แต่อันนี้มันเล็กเราเอียงนิดเดียวก็ได้ขั้นตอนต่อไปจริงๆเรามีฮอลโลมันคือการแบบพิมพ์กวงแต่อันนี้มันเล็กนิดเดียวเราไม่ต้องพิมพ์กวงก็ได้ ปริ้นกลวงก็คือแบบถ้าสมมติเป็นโมเดลเป็นหัวตัวละครเนี่ยก็คือข้างในมันจะกลวงใช่ไหมเขาจะปริ้นแค่ผิว มันจะประหยัดเลยที่เราก็จะไปทำซัพพอร์ตจริงๆซัพพอร์ตสามารถออโต้ซัพพอร์ตได้เลยอุ๊ยหาย อ้าว โอเคโมเดลมันเล็กก็ใช้เป็นไลน์นะบางๆค่ะบางที่สุดแล้วก็จะประมาณนี้ก็สั่งถึงได้เลย โอเค ดูสไลด์เป็นอันนี้สั่งสไลด์นะคะก็คือเรามาดูว่ามันมีจุดผิดพลาดตรงไหนมันจุดผิดพลาดคือเราทำซัพพอร์ตพอไหม อ๋อ มันก็จะแบบถ้าเกิดว่าไม่พอมันจะร่วงลงไปอะไรเงี้ยเหรอ ใช่มันอาจจะเปราะลงมา อืม เราก็จะดูถ้ามันผิดพลาดมันจะขึ้นจุดแดงหรือจุดเหลืองอาจจะไม่สีเรียสแต่จุดแดงถ้ามีจุดแดงต้องเพิ่มซัพพอร์ตตรงจุดนั้น กูมีคำถาม ไอ้ตรงที่ปั้นโมเดลอะไอ้ที่มันจะเป็นตรงขอบแหวนอะที่มันจะเป็นแบบว่าเหลี่ยมอะมึงต้องทำโมเดลให้มันสมูทก่อนปะแล้วมันปริ้นออกมามันจะเป็นหยักๆไหมเนี่ยไอ้ตรงข้างๆแหวนอะที่มันจะเป็น ใช่มันจะเป็น เป็นขีดเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย ใช่ ก็คือถ้าจะปั้นโมเดลต้องทำให้มันเรียบก่อนใช่ปะ อันนี้กูตั้งใจว่ากูจะขัดเอาเพราะว่าถ้ามึงไปสังเกตมึงจะเห็นได้ว่าโพลีกอนตอนเนี้ยมันอยู่ที่ 90,000 กว่า เอาไปขัดโอเค มึงดูสแตติสติกที่กูเปิดข้างๆดูโพลีกอน
ไทแองเกิล92,000ไอ้เหี้ยทุเรศมาก จริงๆถ้าทำให้เรียบได้ก็ยิ่งดีต่อการไม่ต้องมาขัดเยอะ มันก็แต่ว่ามันขัดออกได้ถูกไหม ขัดได้ เจ๋ว เฮ้ยให้กูฟ้องจริงกูทำโมเดลมา 40,000 กว่าตัวไทแองเกิลพอกูรีเมชแม่งขึ้นไป 90,000 กูไม่ผิด โทษลิมิต โทษรีเมชเลย แล้วปกติจำนวนไทแองเกิลในโมเดลปกติที่สำหรับปริ้นเนี่ยไม่ควรเกินเท่าไหร่ มีกำหนดไหม ไม่ได้นับ แล้วทีเสร็จมึงเท่าไหร่ ไม่ได้นับเลย ไอ้ แบบถี่ยับเลยล่ะ โอเคก็มีอะไรต้องรู้อีกไหมนะ จริงๆเวลาทำสีเขาจะทำเดือยแยกกัน เดือยแบบเหมือนแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วก็มาเสียบกันทีหลังใช่ไหมถ้าเป็นมึงจะแยกตรงไหน ก็จะแยกตรง แยกข้างหน้า ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าจะแยกสี มันดีกว่าทำเป็นชิ้นเดียวยังไงฮะ มันลงสีได้ง่ายกว่าแบบไม่ต้องมาติดเทป อ๋อไม่เป็นไรมึงอันนี้มันสีเดียว อันนี้มันสีเงินเดียวกูจุ่มถังเลย เสร็จเลยล่ะ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับสิ่งตบมือ รบกวนฝากช่องทางติดต่อนะคะถ้าแบบมีอยากจะฝากงานอะไรไหมให้มี IG เดี๋ยวขึ้นให้ underscore ลืมชื่อไอจี underscore 09 tm นะครับ ครับก็ไปรุมรีพอร์ตกันได้ อยากปิ้นงานทักได้ รับปริ้นงานใช่ไหม ได้นะครับเปิดรับแล้วแต่อารมณ์แต่เงินมางานไป ลืมถามข้อสุดท้ายอีกทีเมื่อกี้ ถ้าปริ้นอันเมื่อกี้มึงคิดราคาเท่าไหร่ กำละ10 บาทแล้วก็9 บาท แต่อันนี่มันไม่ถึงกำนี่ หรอ ก็ไม่เขียนอยู่ว่า 0.192 อ่ะ ก็มันอันเล็กอ่ะไม่เคยคิดเลย อ๋อ ก็คือนะคะทักไปนะคะไอปอจะปริ้นให้ฟรีนะฮะ ขั้นต่ำ100 อันครับ โอเค ก็เดี๋ยวขึ้น IG ให้ไอคิมมาฝากงานด้วย นั่งอยู่ในนี้คุณจะได้พื้นที่โฆษณาฟรี1 วัน ถ้างั้นมึงก็ปาไอจีกูเข้าไปแล้วกันปาปั้งมันขึ้นปั้ง ไออีกคนหนึ่งอะมา ขอบคุณนะสำหรับการมาเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการของเราในวันนี้ ซึ่งจะได้ลงเมื่อไหร่ตอบเลยว่ากูไม่รู้ เพราะว่าที่กูส่งไฟล์ไปให้มึงนั่นคือกูยังไม่ได้สอนปั้นเลย เป็นไฟล์ที่กูตั้งใจว่ากูแค่จะลองดูก่อนว่ามันได้หรือเปล่า มันไม่อัดคิดตอนมึงไป กูไม่รู้ว่าแบบมึงจะโอเคเร็วขนาดนี้ กูคิดจริงๆนะว่าแบบว่ามึงจะมาแล้วก็ด่ากูว่าแบบ มึงต้องปั้นใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยมันก็ง่ายกว่าที่กูคิดเนาะถ้าแบบมันไม่มีข้อจำกัดอะไรขนาดเนี้ย ไม่งั้นก็ไม่จบมาหรอกถ้ามันยากขนาดนั้น คุยนะฮะ ก็เอาไปกันละนะครับเจอกันครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ แยกย้าย ไว้ฟ้า ไอคีมึงเตรียมตัวเดี๋ยว ไม่โน จัด กู เออ ไม่ได้ เอาไปเลย ไปเลย